เนี่ยเขาไม่เหมาะที่จะมีอำนาจปกครองบุตรนะคะ Och olämplig, om man ska visa att någon är olämplig, då är det antingen att han eller hon är psykiskt sjuk, missbrukare, har utövat våld mot barnet eller mot mamman, eller har gjort något liknande med att ha fört barnen utomlands eller så. Det är deค่ะอย่างการที่จะพิสูจน์ตัวอย่างของเรื่องที่พิสูจน์ว่าคนคนนี้ไม่เหมาะสมนะคะอย่างเช่นเขาเป็นโรคจิตนะคะหรือว่ามีปัญหาติดสารเสพติดนะคะหรือว่าใช้ความรุนแรงกับเด็กหรือกับแม่ของเด็กนะคะแล้วอีกประการหนึ่งก็คืออาจจะพาเด็กไปต่างประเทศค่ะพาเด็กไปต่างประเทศ Ja, det var lite det. Ett snabbdrag. ค่ะคือสรุป Ni เร็ får วๆสั้ gärna น ställa frågor till mig. Har ni inga frågor så kan jag gärna ๆ berätta vidare. คำถามตามถ้าไม่มีคำถามเราจะเล่าแล้วนะคะ Okej, jag trodde du var först då. Jag har många frågor. Oj, jag börjar med en. Okej, นี่ค่ะคือเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะเรามีสิทธิ์ป้องกันตัวอย่างไรได้บ้างที่นี่เขากฎหมายไม่เหมือนกันไทยกรณีเราสมมติว่าสามีจะตบเราแล้วตบเขาล้มลงไปเลยแล้วมีความผิด Okej, som kvinnor så undrar jag om vilket självförsvar vi har rätt att göra. Till exempel om min man ska klappa till mig och jag klappar till honom så han ramlar ner så. Eller hur? Ja, absolut. Blir man attackerad, och det gäller inte bara kvinnor utan även män, blir man attackerad och överfallen så har man ju rätt att försvara sig. Men det finns en gräns där också. Jag menar, puttar du bort honom när han kommer? Det får man väl göra. Men sen om du går när han har liksom ramlat ner och sen börjar du slå honom när han ligger, då är det för mycket. Förstår du? ว่าอย่างนี้นะคะคือว่าถ้าเราโดนจู่โจมนะคะเรามีสิทธิ์ที่จะป้องกันตัวได้ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะคะแต่ว่ามันจะมีขอบเขตอยู่นะคะถ้าสมมติว่าเขาแบบเข้ามาจู่โจมเราแล้วเราผลักเขาไปโอเคอย่างนั้นทำได้แต่ถ้าสมมติว่าเราผลักเขาล้มแล้วเราตามไปตีเขาต่อยอย่างนี้ค่ะอันนี้คือไม่ได้นะคะล้นเลยขอบเขตไปแล้วค่ะ Ja, man får använda så pass mycket våld för att freda sig. Men om man har gjort det får man inte fortsätta och skada en annan person. ค่ะคือว่าเราสามารถที่จะใช้ความรุนแรงเนี่ยเพื่อที่จะกันเขาไปเพื่อให้แบบป้องกันตัวอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ถ้าสมมติว่าเขาไปแล้วเราไม่สามารถที่จะตามไปทำร้ายเขาอีกได้นะคะför om man är rädd att han ska komma och fortsätta förebyggande คือว่าไม่สามารถป้องกันไว้ก่อนคือกันเขาไว้ก่อนได้นะคะส่วนมันก็ไม่ได้มีเซนส์ไม่ได้Ja, det är bäst att fly på en gång tror jag. คือทางที่ดีที่สุดเนี่ยนะคะหลังจากการเข้าออกไปได้แล้วนะคะให้ติดต่อตำรวจหรือว่าให้หนีไปก่อนแล้วก็แจ้งตำรวจนะคะคือทางที่ดีที่สุดค่ะ Man kanske vill ge licens men คือจริงๆแล้วเราอยากจะเอาต่ออีกสักเอาแถมอีกหน่อย så det är en kvinnlig instinkt där man ถ้าเกิดเราป้องกันตัวแล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุถึงแก่ชีวิตถ้าคนที่จะทำเราถึงแก่ชีวิตนี่เราจะผิดไหมคะ om det är liksom självförsvar och det råkar vara så att den som attackerar mig dör så vill bli det är olyckshändelse. Det här, ja precis, är det en olyckshändelse så händer det absolut ingenting. Det här är ju svåra juridiska frågor alltså, som ska prövas i en domstol. Men lyckas man bevisa att det faktiskt var i självförsvar så ska man inte bli dömd för det även om personen dör. คือว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นอุบัติเหตุนะคะคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พูดยากนะคะคือจะต้องให้ศาลพิจารณาตัดสินเป็นขั้นตอนที่ยุ่งยากนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเราสามารถพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นการป้องกันตัวนะคะเป็นการป้องกันตัวเท่านั้นแล้วก็ไม่มีความผิดค่ะ Ja, det tror jag. Vi tar lite plats från misshandel. Okej. ในทางกลับกันนะคะถ้าเกิดว่ากรณีที่ว่ามีการแบ่งทรัพย์สินกันนะคะของผู้ชายทีนี้ถ้าเกิดว่าระหว่างที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยแล้วเรามีเงินเก็บมีทรัพย์สินที่เป็นส่วนตัวของเราเนี่ยถ้าเลิกกันแล้วเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะมาขอแยกกันได้ไหม Okej. Det är så här att när
delningar vi delar ut de används tillgångar sådär. Och om jag själv har pengar på banken och har tillgångar sådär, har han rätt att dela på dem också? Det är samma regler för båda parter. ค่ะกฎเดียวกันค่ะเราแบ่งของเขาเขาแบ่งของเราค่ะ Så är det mannen som inte har några pengar och kvinnan har massor med pengar och det blir en bodelning om man är gift, så ska alla kvinnans pengar räknas in. Och den här trappan som vi hade, det gäller också om kvinnan har. ค่ะถ้าสมมุติว่าฝ่ายชายไม่มีเงินนะคะแล้วฝ่ายหญิงร่ำรวยมีเงินใช่ไหมคะเวลาแบ่งทรัพย์สินก็ต้องแบ่งของผู้หญิงไปให้ผู้ชายแล้วก็เขาก็จะได้ไต่ขั้นบันไดเหมือนกันผู้หญิงกันค่ะ Kan vi säga rent allmänt så är ju svenska lagen könsneutral. Liksom. Det gäller precis likadant åt båda hållen. ค่ะคือกฎหมายของสวีเดนเนี่ยนะคะจะเป็นกฎหมายที่มีความเท่าเทียมกันทางเพศมากเลยค่ะกฎบทมาว่าอย่างนี้ก็คือใช้ได้ทั้งกับผู้ชายผู้หญิงเหมือนกันค่ะ Jag tror det är din tur. นี่เป็นคำถามต่อจากผู้ชายนะคะนี่เป็นคำถามฝากนะคะมีคำถามว่าถ้าเกิดสามีภรรยาที่อยู่ด้วยกันแล้วเกิดการเซ็นสัญญาเงินกู้ในลักษณะบัตรเครดิตเกิดเป็นหนี้ขึ้นมาพร้อมกันแต่เอกสารการกู้หนี้เป็นชื่อภรรยาคนเดียวแต่ว่าเงินเนี่ยคือแบ่งค่ะแต่ว่าไม่มีการเซ็นสัญญาว่าสามีก็เอาเงินไปด้วยเมื่อเกิดการหย่ากันแล้วภรรยาต้องเป็นคนใช้หนี้เป็นผู้เดียวหรือว่าสามารถร้องได้กับศาลว่าผู้ชายก็เอาเงินไปในส่วนนั้น โอเคค่ะคือผู้หญิงเซ็นเอกสารกู้ดันไปแล้วโอเคแล้วså här om en man och en kvinna som bor ihop med gifta och sen så lånar de pengar men det är bara kvinnan som skriver under som låntagare men pengarna som man lånar delas används tillsammans och sen när de skiljer sig så är det bara kvinnan som måste betala av lånet ensamt eller hur kan man kontakta tingsrätten och begära? Det här är ett ganska vanligt problem. Jag har hjälpt faktiskt flera thailändska kvinnor och någon från Filippinerna med det. Det är ganska vanligt när man kommer hit och inte kan språket att man blir lurad att skriva under sånt som man inte vet. ค่ะคือว่าปัญหานี้ค่อนข้างจะพบได้บ่อยนะคะโดยเฉพาะฉันเคยช่วยหลายกรณีนะคะผู้หญิงไทยหรือผู้หญิงฟิลิปปินส์นะคะพอมาย้ายมาที่นี่เราไม่ค่อยได้ภาษาเขาก็หลอกให้เราเซ็นเอกสารอะไรก็ที่เราไม่รู้นะคะ Så först kan jag säga att man blir lurad och har skrivit i sitt namn, det kan man ju polisanmäla, för det är ju bedrägeri helt enkelt. ค่ะถ้าอันดับแรกนะคะถ้าสมมติว่าเราโดนหลอกให้เซ็นชื่อเนี่ยนะคะเราสามารถที่จะแจ้งความได้นะคะนี่เป็นคดีความผิดทางกฎหมายนะคะเพราะเราโดนหลอก เพราะว่าระหว่างที่อยู่ด้วยกันนะคะคือเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเลิกกันถูกไหมคะแต่เวลาผ่านไปแล้ว 2-3 ปีหลังจากที่การเซ็นสัญญาเงินกู้แล้วหมายถึงหลังจากนั้นเราจะไปแจ้งตำรวจอีกทีได้ใช่ไหม Jag menar det här efter skilmässan när man levde ihop så visste man inte att man skulle göra slut så där om man lånade summa och sen efter skilmässan kan man göra något. Nej, men skulderna ska ju räknas in. Om man är gift så är det både bådas tillgångar och skulder som ska delas lika. Så där är man skyddad på det sättet. Att det blir inte bara den personen som har skrivit på som drabbas av skulden, utan den fördelas. ค่ะคือว่าอย่างนี้นะคะถ้าสมมติเราจดทะเบียนสมรสใช่ไหมคะพอเราหย่าเนี่ยนะคะที่เราจะมาแบ่งกันเนี่ยคือแบ่งทั้งทรัพย์สินแล้วก็หนี้สินด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคือแบ่งทั้งทรัพย์สินและหนี้สินนะคะเพราะฉะนั้นฝ่ายที่เซ็นสัญญากู้หนี้ฝ่ายเดียวเนี่ยก็จะได้รับความคุ้มครองตรงนี้ด้วยค่ะเพราะมันแบ่งทั้งสองส่วน ขอต่อให้ชัดเลยได้ไหมครับในกรณีที่ว่าสมมติว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งระหว่างอยู่ด้วยกันนะฮะฝ่ายจะไปทำหนี้สินไว้โดยที่อีกฝ่ายไม่รู้ตัวเช่นผู้ชายไปแอบกู้เงินอะไรให้ก้อนหนึ่งนะฮะแล้วเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นถึง2-3 ปีเลิกกันเนี่ยผู้หญิงจะรับผิดชอบในเงินกู้ก้อนนั้นหรือไม่เอาไอ้ชัดจุดนี้นะ Okej, så jag skulle vilja ha vad heter det förtydligande om just det här att ifall mannen lånar pengar utan att kvinnan vet om det och sen 2-3 år efter det så skiljer de sig måste kvinnan ta ansvar för den här skulden som hon inte har någon aning om också. Ja, det räknas ju in i bodelningen. Kvinnan blir inte betalningsansvarig, står inte på lånet. Det blir hon inte. Men om man har tillgångar och skulder så räknar man ju av det i en bodelning. Så att kvinnan drabbas ju indirekt av den här skulden. ค่ะคือว่าอย่างนี้นะคะตัวฝ่ายหญิงเองเนี่ยนะคะไม่ได้มีหน้าที่ที่จะต้องชำระหนี้สินตรงนี้โดยตรงนะคะแต่ว่าฝ่ายหญิงก็จะได้รับผลกระทบ
จากการกระทำของฝ่ายชาย เพราะว่า